วัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาดูวิธีการขยายพันธุ์กล้วยไม้สำหรับการขยายพันธุ์กล้วยไม้ต้องบอกว่ามันมีหลายรูปแบบการขยายพันธุ์แต่ละประเภทจะมีการขยายพันธุ์ที่แตกต่างกันสำหรับการขยายพันธุ์ของกล้วยไม้โมโนโพเดียลก็จะเป็นกล้วยไม้มอคคาร่าแวนด้าลีนันเทล่าจะเป็นการขยายพันธุ์แบบตัดยอดค่ะส่วนการขยายพันธุ์กล้วยไม้ประเภทซิมโพเดียลก็จะเป็นกล้วยไม้หวายกล้วยไม้แคทเทอรียเป็นการขยายพันธุ์ด้วยการแยกลำที่อีกวิธีนะคะที่เขานิยมขยายพันธุ์กล้วยไม้ก็คือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสามารถทำได้กับกล้วยไม้ทั้ง2ประเภทเลยค่ะแต่ว่าจะเป็นการทำแบบที่ต้องใช้เทคนิคหรือว่าความเชี่ยวชาญเฉพาะทางวันนี้นะคะเราจะพามาดูวิธีการขยายพันธุ์กล้วยไม้สกุลหวายด้วยการแยกลำเวลาที่เราปลูกเลี้ยงไปเรื่อยๆกล้วยไม้สกุลหวายก็จะแตกกอออกอันนี้ก็จะเป็นกอที่เริ่มแตกออกมาเป็นกอใหญ่ขั้นตอนแรกเราจะต้องแกะวัสดุปลูกอันเดิมก็เราก็ค่อยๆตัดออกต้องระวังอย่าให้มันไปกระทบกระเทือนหรือว่าตัดแล้วไปโดนตาของต้นกล้วยไม้ต้องค่อยๆแยกออกมาพอเราเคลียร์วัสดุปลูกออกมาหมดแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการตัดแต่งเวลาเราตัดเราต้องใช้กรรไกรที่คมถ้าสมมติเราใช้กรรไกรที่ทื่อเวลาเราตัดอะค่ะมันก็อาจจะไปทำให้ตรงตาของหนอนเป็นแผลการตัดลำนะคะเวลาเราตัดเราต้องตัดไปให้ถึงโคนของลำเนี่ยค่ะเราก็จะได้แบบนี้พอเราตัดได้มาแบบนี้แล้วเราก็จะทำความสะอาดตรงรากค่ะรากแห้งๆรากเก่าๆที่ไม่สามารถเจริญได้แล้วอะค่ะเราก็ต้องค่อยๆตัดออกทำความสะอาดไปนะคะพอเสร็จเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะนี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วเราก็จะตัดจนหมดกอเลยค่ะแล้วก็ค่อยๆผ่าออกมาเราจะเห็นว่าลำตรงเนี้ยมันแห้งแล้วก็เน่าแล้วเราตัดทิ้งได้เลยค่ะการตัดอาจจะตัดแล้วให้มันเหลือ1 ลำหรือว่าเหลือ2 ลำก็ได้อย่างนี้เราจะไปปลูกแล้วเราใช้จำนวนเราต้องการขยายมากเราก็จะตัดให้มันเหลือแค่ลำเดียวส่วนอันนี้เราจะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้บางคนนะคะตัดแต่งไปแล้วก็ใช้ปูนแดงทาด้วยถ้าทาก็จะดีกว่าค่ะเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นยาที่เวลาเราเป็นแผลเราก็จะใช้ยาทาแต่ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องเพราะว่าช่วงหน้าฝนอาจจะต้องระวังมันเน่านิดนึงค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นหน่อที่เราได้จากการตัดแต่งกอเมื่อกี้ค่ะมันก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันแต่จริงๆแล้วทุกแบบสามารถเอาไปปลูกใหม่ได้หมดเลยค่ะการขยายกล้วยไม้แบบผ่าสิ่งที่เราควรระวังการตัดแต่งหน่อเราต้องระวังไม่ให้ตาที่เป็นส่วนเจริญของกล้วยไม้เป็นแผลเราจะต้องตัดให้มันเป็นหนักประมาณนี้ค่ะการผ่าลำกล้วยไม้แนะนำเป็นผ่าในช่วงฤดูร้อนจะดีที่สุดเพราะว่าต้นกล้วยไม้เวลาที่มันเป็นแผลแล้วมันสามารถรักษาตัวเองให้หายได้ดีแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีที่สุดถ้าเป็นในช่วงฤดูฝนมันอาจจะทำให้ต้นเน่าได้แล้วก็ถ้าในช่วงฤดูหนาวมันเป็นช่วงที่กล้วยไม้ฟักตัวอากาศค่อนข้างเย็นการเจริญเติบโตหรือการรักษาแผลก็จะไม่ดีเท่าที่ควรค่ะข้อดีของการที่เราผ่าลำกล้วยไม้ก็คือเวลาเราปลูกกล้วยไม้ไปเรื่อยๆกอของกล้วยไม้ก็จะเริ่มแน่นก็อาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อราได้เพราะฉะนั้นการแยกกอก็เหมือนเป็นการรีปลูกใหม่เราได้ทำความสะอาดต้นกล้วยไม้ใหม่กระตุ้นการเจริญเติบโตของกล้วยไม้ด้วยผ่าแล้วมันก็จะเหมือนต้นแม่พันธุ์เลยมันจะไม่มีการกลายพันธุ์ค่ะแต่ว่าข้อเสียก็มีสำหรับภาคเกษตรกรปลูกกล้วยไม้เป็นอาชีพในการผ่าลำกล้วยไม้แบบนี้ถ้าทำไปหลายๆรุ่นมันก็อาจจะส่งผลทำให้การออกดอกการให้ช่อของต้นกล้วยไม้ไม่ดกเท่าในรุ่นแรกๆที่เราทำค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการขยายพันธุ์กล้วยไม้ด้วยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสลับด้วยค่ะหลังจากที่เราผ่าไปได้ประมาณ 30-45 วันหน่อของกล้วยไม้ก็จะแตกออกมาเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้นี่ค่ะพอเราผ่าลำกล้วยไม้แบบนี้แล้วก็จะไปดูการนำกล้วยไม้ลงปลูกในแปลงใหญ่กันค่ะแต่สำหรับใครที่อยู่ที่บ้านแล้วมีการแยกลำแบบนี้นะคะเราก็สามารถปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะเราจะเห็นได้ว่ากล้วยไม้อาจจะเจริญในทุกๆข้อเพราะฉะนั้นการที่เราต้องการนำมาปลูกเป็นกระถางเล็กๆแบบนี้เราอาจจะตัดข้อให้สั้นลงได้ค่ะอย่างอันนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้ก็มีตาเจริญอยู่ค่ะเราก็จะตัดตรงนี้ออกมาได้แบบนี้แล้วก็นำไปปลูกค่ะของต้นกล้วยไม้อะค่ะลงไปอย่างนี้แล้วก็พันให้แน่นเอาลงกระถางแล้วก็รอให้รากเจริญเติบโตและนี่นะคะก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์กล้วยไม้ใครที่มีต้นกล้วยไม้แล้วก็กอแน่นก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ